ก่อนหน้านี้คุณครูได้คุณครูหนึ่งได้นำเสนอไปแล้วก็ประเด็นที่สอบถามเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่เรื่องขั้นตอนตั้งแต่ที่ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเรื่องของ EPoC เนี่ยว่าครูหนึ่งเนี่ยเขาใช้สัญลักษณ์เป็นเลขาคณิตแต่ว่าจริงๆแล้วมันสามารถใช้รูปทรงแบบอื่นที่ไม่ใช่วงกลมได้อีกหรือเปล่าหรือใช้แบบอะไรแบบอื่นได้อีกหรือเปล่านะคะอันที่สองก็คือตัวใช้สไปเดอร์แกรมประเมินตัวเองเนี่ยมันมีวิธีการหรือว่าเป้าหมายเพื่อการใช้เนาะเป้าหมายเพื่อการใช้หรือประโยชน์จากการใช้ของสไปเดอร์แกรมเนี่ยคืออะไรนะคะรวมทั้ง High Functioning Classroom ก็เหมือนกันค่ะประโยชน์ของมันต่อครูที่ใช้เครื่องมือนี้หรือว่าตัว tool เนี้ยในการจัดการห้องเรียนนี้ค่ะงั้นก็ขอช่วงนี้ให้คุณพอก่อนนะคะก็คงประมาณ10-15 นาทีค่ะคุณโรสเชิญค่ะ That was a lot of questions คำถามมาเป็นตั้งเลยนะคะ I want to start first of all with the question about innovation. Can process be an innovation? ข้อแรกนะคะคุณพออยากจะขอตอบหัวข้อที่ว่าถ้ากระบวนการถือเป็นinnovation ไหมหรือนวัตกรรมไหมอะค่ะ This is a really good difficult question. ข้อแรกนะคะคืออันนี้เป็นคำถามที่ดีมากตอบยากมากเช่นกันค่ะ And for me, my view goes back to Kenneth Robinson's original definition of creativity in 1999. ในปี 1999 นะคะKenneth Robinson เป็นผู้ให้คำนิยามคำว่านวัตกรรมไว้ค่ะ He put into his definition of creativity originality. และคำนั้นก็คือคำว่าต้นแบบค่ะไม่เหมือนใครหรือ original นั่นเองค่ะ And I've always disagreed with him about originality because I think it confuses what's going on. ซึ่งตรงนี้คุณพออาจจะไม่เห็นด้วยกับคำนิยามนะคะเพราะว่ามันอาจจะทำให้สับสนได้ I think that the very good concern which the professor expressed about the work of the students was because he cannot see in the work any real originality. ตรงนี้ตอนที่อาจารย์ครูสุริยะถามใช่ไหมคะครูสุริยะบอกว่าอาจจะยังมองไม่ออกว่าอะไรเป็นผลลัพธ์สุดท้ายของเด็กใช่ไหมคะหรือออกมาเป็นนวัตกรรมได้ยังไงหรืออาจจะมองไม่เห็นว่ามันเป็นต้นแบบตรงไหน And my answer is we shouldn't look for originality in students' work. ดังนั้นตรงนี้ถ้าคุณพอแนะนำนะคะคือไม่จำเป็นต้องดูว่ามันเป็นงานต้นแบบหรือเปล่าไม่เหมือนใครหรือเปล่า It's not reasonable to expect a 14-year-old or a group of 14-year-olds to come up with a genuinely original solution to the problems that they were addressing. ดังนั้นนะคะมันเป็นการคาดหวังสูงเกินไปสำหรับเด็กอายุประมาณ14ใช่ไหมคะ14 ถึง 16ว่าเขาจะหาวิธีในการแก้ปัญหาได้แบบใช้นวัตกรรมอย่างเงี้ยค่ะ The assessment should be did they come up with an effective solution, a good solution to the problem, not an original one. ดังนั้นนะคะตรงนี้สิ่งที่เราต้องประเมินก็คือดูว่าเด็กสามารถที่จะคิดหาวิธีแก้ปัญหาที่ได้ประสิทธิภาพหรือ effective and what are the others? Just effective, just clear, effective and clear หรือ solution. เป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างชัดเจนได้หรือเปล่าค่ะ Creative processes bring you great solutions, but they may be old solutions. ดังนั้นนะคะถ้าเด็กใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการหาทางแก้ปัญหาต่างๆเขาอาจจะคิดวิธีซ้ำกับคนอื่นๆก็ได้ค่ะ I think it's quite important to the pupils that they think they're doing something innovative. อย่างน้อยๆนะคะก็คืออยากให้เด็กๆเขารู้สึกว่าเขาได้คิดหรือทำอะไรที่แปลกใหม่สำหรับตนเองค่ะ But it's not a quality in the final product
which I think is relevant to assess as the teacher. ดังนั้นคุณภาพของผลงานของผู้เรียนไม่น่าจะเป็นสิ่งที่เรานำมาประเมินค่ะ Because when you think about it in terms of academic progress, generally we only expect originality as a criteria at PhD level. เพราะว่าถ้าเราดูกันจริงๆนะคะความก้าวหน้าทางการศึกษาของผู้เรียนถ้าเราวัดที่ความเป็นออริจินอลหรือความเป็นต้นแบบตรงนั้นน่าจะอยู่ในระดับการศึกษาระดับ PhD เลยนะคะไม่น่าจะอยู่ในเด็ก Mostly you can get a very good master's degree by repeating all sorts of things people have already said, but in a nice order. หรือต่อให้เราเรียนป.โทนะคะเราก็อาจจะยังต้องดึงเอาความคิดของผู้รู้ท่านอื่นๆหรือนักวิชาการท่านอื่นๆนักการศึกษาท่านอื่นๆมาใช้ในงานของเราเพียงแต่เรียงลำดับขั้นตอนการนำเสนอใหม่ค่ะ And I think you can see this, for instance, in the relationship to the Japanese car industry and Western car industry. ตรงนี้เราสามารถหาความเหมือนกับความต่างได้จากการวิธีที่คนญี่ปุ่นนะคะผลิตรถยนต์กับวิธีที่คนยุโรปผลิตรถยนต์นะคะ The Japanese learned how to make cars we invented better than we did. เช่นชาวยุโรปเขาสร้างรถยนต์มาก่อนแต่คนญี่ปุ่นนะคะนำไอเดียไปทำแล้วทำได้ดีกว่าอีกนะคะ It wasn't. They got successful not by being original, but by being better. ดังนั้นตรงนี้ค่ะเราสามารถวัดผลความสำเร็จได้ด้วยการที่เขาทำได้ดีกว่าต้นฉบับอีกค่ะ And I think that generally around creativity, my personal view is this continues to be an area of confusion. ดังนั้นนะคะสำหรับคุณพอถ้ามองในมุมมองของนวัตกรรมตรงนี้มันจะค่อนข้างสับสนหน่อย And the great Sir Kenneth Robinson went to the grave still disagreeing with me, so I never persuaded him. แล้วก็คุณโรบินสันเคยคุยกับคุณพอค่ะแล้วก็ถกกันแต่ว่าก็ถกกันไม่ลงนะคะว่าของใครเป็นคำตอบที่ถูกกว่ากัน I think by expecting genuine originality, we're putting too much pressure on what it is that pupils can achieve in a project like Ajahn Ning's. อย่างในของครูหนึ่งใช่ไหมคะถ้าเรามองว่าเด็กต้องคิดค้นสิ่งที่เป็นนวัตกรรมต้องตอบโจทย์เป็นต้นแบบไม่เหมือนใครตรงเนี้ยมันเป็นการกดดันนักเรียนเกินไปค่ะ Now, I really like the project that Ajahn Ning has explained to us, and for a number of different reasons. คุณพอชอบการนำเสนอของครูหนึ่งด้วยหลายเหตุผลค่ะ And that is that he uses a number of tools all the way through the process at the right moment in the process. เนื่องจากว่าครูหนึ่งสามารถเหนี่ยวนำเอากระบวนการจากหลายที่ใช่ไหมคะหลายๆแห่งการเรียนรู้ของตนเองนำมาใช้ในห้องเรียนได้ถูกจังหวะเวลาค่ะ At the start of a project like this, it's really important to assess the skills of the students at the start. ตอนแรกนะคะก่อนจะเริ่มทำโครงการก็คือให้เราลองวัดระดับทักษะของผู้เรียนก่อนค่ะ And he uses EPoC. แล้วครูหนึ่งก็ใช้ EPoC ใช่ไหมคะ EPoC isn't perfect, but it's great for what he wants at that moment. ซึ่งเครื่องมือ EPoC อาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์แบบในการมาใช้ตรงนี้แต่ว่ามันเหมาะสมแล้วก็เพียงพอแล้วสำหรับขั้นตอนแรกค่ะ Later, he uses the high functioning classroom. ถัดมาคุณหนึ่งก็ใช้ high functioning classroom หรือห้องเรียนประสิทธิภาพสูงใช่ไหมคะ And he again uses it absolutely appropriately. ก็อีกครั้งนะคะครูหนึ่งก็สามารถนำเอาเครื่องมือที่ถูกต้องมาใช้ได้ตรงกับกระบวนการที่ทำอยู่เลยค่ะ The use of the high functioning classroom for a teacher is as a checklist to check the characteristics of the project they are in the middle of. ตรงนี้นะคะเครื่องมือ high functioning classroom เป็นหรือเครื่องมือห้องเรียนประสิทธิภาพสูงเป็นเหมือนรายการการตรวจสอบของครูค่ะว่าตอนนี้เราทำไปถึงไหนแล้วจังหวะนี้เราทำถูกหรือยังค่ะ It is based on the high functioning classroom is based on the assumption that the deepest learning takes place
when pupils are physically, socially, emotionally, and intellectually engaged simultaneously. เครื่องมือนี้นะคะเป็นการตอบสมมติฐานที่ว่านักเรียนเขาจะเรียนได้ดีที่สุดถ้าเขามีส่วนร่วมทั้งทางร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาค่ะ And it's based on theories around executive functions and particular writer professors like Adele Diamond. ตรงนี้นะคะก็เป็นเครื่องมือเดียวกันที่เชื่อมโยงไปได้ของAdele Diamond นะคะเป็นเรื่องของ EF ค่ะ And I've read a lot of her work and I'm very persuaded that her research is very solid. แล้วคุณพอก็ศึกษางานวิจัยของ Adele Diamond มาเยอะแล้วค่ะคุณพอก็เลยมองว่าตรงนี้มันยืนยันสมมติฐานได้ค่ะ The question for a teacher is most teachers don't actually want to read the big volumes of Adele Diamond. They want a simple thing which helps them turn that idea into a classroom activity. ทีนี้ในฐานะครูใช่ไหมคะก็อาจจะไม่มีเวลาหรือไม่ได้อยากจะไปนั่งอ่านงานวิจัยปึกเท่านี้ใช่ไหมคะอาจจะอยากได้อะไรที่สั้นกระชับเข้าใจง่ายนำไปใช้งานได้เลยค่ะ And the high functioning classroom gives you a checklist that says what we're looking for in the high functioning classroom is a set of characteristics. ตรงนี้นะคะเครื่องมือห้องเรียนประสิทธิภาพสูงจึงเป็นเหมือนรายการที่เอาไว้ติ๊กว่าคุณลักษณะพิเศษตรงไหนที่เราทำไปแล้วบ้างค่ะ The teacher is setting challenges, not giving answers. เช่นครูให้โจทย์ที่มันท้าทายสำหรับนักเรียนแล้วก็ไม่บอกคำตอบโดยทันที Activity is connected with the real lives of the pupils. และกิจกรรมต่างๆที่ทำในห้องเรียนค่ะเชื่อมโยงกับปัญหาที่เด็กๆเจอในชีวิตจริงค่ะ The development of relationships and the social aspects of the classroom are taken very seriously. แล้วก็การพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับครูและการฝึกทักษะการเข้าสังคมของเด็กได้ครูได้ทำนะคะในห้องเรียนนะคะ Emotions are openly acknowledged and recognized as being part of the observation. และเราสามารถดูได้ว่าเด็กๆเขาได้มีโอกาสในการแสดงออกทางอารมณ์ความรู้สึกของเขาบ้างไหมค่ะเราสามารถสังเกตได้ในขณะที่เขาทำกิจกรรม The activities are very physical. You're out, about, moving, going places. และกิจกรรมในห้องเรียนมันให้เด็กเอื้อให้เด็กได้เคลื่อนไหวไหมไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายได้ลุกได้เดินขยับบ้างไหมค่ะ The pupils' own experiences and questions drive the learning. และผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของเขาหรือจากคำถามที่เขามีจริงๆหรือเปล่าค่ะ And Ajahn Ning uses it at a point in the project when he can discuss with the pupils, is this really a high functioning classroom? Is there something missing? Is there something more we should be doing to make it properly high functioning? แล้วตรงนี้แหละค่ะที่คุณหนึ่งนำไปใช้ได้พอดีมากๆเลยคือเหมาะสมมากๆว่าถามเราเลยว่าตรงนี้เราได้ทำในส่วนของคุณลักษณะพิเศษของห้องเรียนประสิทธิภาพสูงหรือเปล่ามีอะไรที่เราไม่ได้ทำอีกบ้าง With the creative habits of mind, these were developed specifically to generate a language which teachers can use with pupils in class. ในส่วนของ creative habits of mind นะคะหรือจิตตนิสัยด้านความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารหรือเป็นภาษาไว้ให้ครูส่งต่อให้ผู้เรียนนะคะ And with the creative habits of mind that we have, I've seen teachers discuss these with 6-year-olds as well as 18-year-olds, and they all understand the concepts. แล้วแนวคิดนะคะด้านจิตนิสัยด้านความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้คุณพอเคยเห็นมากับตาแล้วนะคะว่าครูบางท่านนำไปสื่อสารหรือนำไปบอกเล่าให้นักเรียนอายุ6 ขวบฟังแล้วเข้าใจค่ะ Now the importance of this in the class is, I believe, you might not agree, but I believe that you cannot have skills you don't have words for. ตรงนี้นะคะคุณพอมองว่าอันนี้คือความเห็นของคุณพอนะคะเราอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็คือคุณพอมองว่าเด็กๆควรจะมีเฉพาะทักษะที่เขาคิดว่ามีคุณค่าสำหรับเขาอะค่ะ
if you want children to be resilient, you have to discuss what resilient is with them and get them to understand the concept if they are really going to become resilient. ยกตัวอย่างเรื่องทักษะเรื่องการยืนหยัดมุ่งมั่นนะคะครูสามารถที่จะนำเอาข้อมูลตรงนี้บอกกับเด็กได้ว่าครูอยากให้เด็กมีแล้วก็ลักษณะใดบ้างหรือกิจกรรมใดบ้างที่สามารถทำได้และพัฒนาตรงนี้ของเด็กค่ะ So the purpose of the spidergram is to bring into the foreground of young people's minds the skills they are using and need to use to solve the problems that they have in front of them. ในส่วนของสไปเดอร์แกรมนะคะหรือแผนผังใยแมงมุมตรงนี้ก็เป็นเหมือนอีกหัวข้อหนึ่งในการสื่อสารกับเด็กว่าตอนนี้เขาอยู่จุดไหนและในอนาคตเขาสามารถที่จะพัฒนาไปถึงคะแนนหรือลำดับที่เท่าไหร่ที่เขาต้องการ And therefore I think that Ajahn Ning uses the creative habits of mind spidergrams very effectively, not as a summative assessment of the pupils, but as a development discussion with them so they begin to recognize the skills they need, they have, they will develop, and that creates a framework for them moving forward. ตรงนี้นะคะตอนที่ครูหนึ่งนำไปสื่อสารกับนักเรียนในห้องมันไม่ใช่เป็นการประเมินทักษะในตัวผู้เรียนจากมุมมองของครูมันเป็นการที่เด็กเขาต้องรู้ว่าขณะนี้ตัวเองมีทักษะอะไรบ้างขณะนี้ตัวเองต้องการเพิ่มตรงไหนในทักษะมันมองเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะแล้วก็ในอนาคตอยากให้ทักษะตรงไหนพัฒนาขึ้นไปมันเป็นเหมือนการสื่อสารประเมินด้วยตนเองของนักเรียนค่ะAnd Ajahn Ning doesn't stop there because he goes on to use Scamper. แล้วก็ไม่เพียงแต่เครื่องมือเหล่านี้เท่านั้นนะคะครูหนึ่งยังใช้ Scamper ด้วยใช่ไหมคะ Which I would describe as a subset of skills which exist within the creative habits of mind, but they're really important words. ถ้าให้คุณพอคุณพออยากถามสักคำถามหนึ่งค่ะเรื่องของสไปเดอร์แกรมค่ะขอเพิ่มเติมมี2คำถามอันที่1เนี่ยสไปเดอร์แกรมเนี่ยเวลาที่ใช้แล้วเราให้เด็กเขารีเฟล็กตัวเองบทบาทของครูที่จะทำให้เครื่องมือเนี้ยทำให้เด็กเขารู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้งเนี่ยควรทำได้แค่ไหนอย่างไรคือถ้าจากเห็นจากครูหนึ่งเขาให้แลกกันใช่ไหมคะแต่บทบาทของครูหรือว่าทำยังไงที่เครื่องมือนี้จะมีประโยชน์ที่ทำให้เด็กเนี่ยวิเคราะห์ตัวเองได้ลึกซึ้งขึ้นค่ะอันนี้อันที่1ข้อที่2คือจากประเด็นที่เห็นเป็นหมวดหมู่อะค่ะในตัวบุลเลตในแต่ละ heading อะค่ะครูผู้สอนเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มบุลเลตหรือสร้างไอตัวกรอบการวิเคราะห์ตัวนั้นน่ะตัวประเมินตัวนั้นน่ะได้ด้วยตัวเองเพิ่มขึ้นไหมหรือตัวเนี้ยคือตัวคอที่ต้องใช้หลักเลยไอ้6ขาเนี่ยค่ะมี2ข้อค่ะI see the spidergram as being a lens for a conversation between the teacher and the pupil. ตรงนี้นะคะคุณในมุมมองของคุณพอบอกว่าสไปเดอร์แกรมเป็นเหมือนการขยายหรือมุมมองให้ครูกับเด็กได้คุยกัน The teacher should ask the pupil. They should first of all the pupils and the teacher should discuss what they think the words mean. The words โอเคอันดับแรกนะคะก็คือครูกับเด็กให้หารือกันก่อนค่ะคุยกันก่อนว่าคำต่างๆที่อยู่ในหัวข้อนั้นน่ะแปลว่าอะไร Then pupils should score themselves on it. จากนั้นเด็กก็ให้คะแนนตนเองค่ะ But in the conversation between the teacher and the pupil, the teacher will ask the pupil to give evidence from their lives as to why they gave that score. และตรงนี้แหละค่ะเมื่อเด็กให้คะแนนตนเองแล้วครูก็จะถามเด็กว่าเขามีเครื่องมือพิสูจน์หรือมีเรื่องเล่าอะไรที่บอกว่าตัวเองควรจะได้คะแนนเท่านี้ค่ะ We use this when training teachers a lot, and we put them in groups and they score themselves and then discuss in exactly this way with the other people in their group the evidence they have for why they are
at a particular point. ตรงนี้คุณพอไม่ได้ทำแค่กับเด็กหรือผู้เรียนเท่านั้นนะคะทำกับผู้เข้าอบรมหลายๆโครงการเลยก็คือให้ผู้เข้าอบรมให้คะแนนตนเองแล้วก็ให้บอกกับเพื่อนค่ะว่าใช้หลักฐานอะไรหรือใช้ข้อพิสูจน์อะไรว่าตนเองควรจะได้คะแนนที่ระดับนี้ค่ะ The teacher and the pupil can then talk about areas where the pupil may be weak and discuss strategies for improving that. แล้วก็ตรงนี้ครูกับนักเรียนสามารถนั่งคุยกันได้ว่ามีจุดไหนอีกที่เด็กยังรู้สึกว่าตนเองยังอ่อนอยู่ในหัวข้อไหนค่ะแล้วก็ช่วยกันคิดหากลยุทธ์วิธีในการพัฒนาตนเอง But once the words have become part of the vocabulary of the classroom, the teacher can use the words at whatever point. ดังนั้นถ้านักเรียนเข้าใจหัวข้อที่จะใช้ในการประเมินตรงสไปโดแกรมตรงนี้แล้วใช่ไหมคะหลายๆครั้งครูอาจจะพูดถึงคำนี้เช่นคำว่าจินตนาการว่าตรงเนี้ยเราใช้จินตนาการอยู่นะลูกอย่างเงี้ยค่ะ So for instance with children with quite a lot of children and pupils persistence can be a weak point they give up easily ยกตัวอย่างนะคะเรื่องการยืนหยัดมุ่งมั่นเด็กๆอาจจะได้คะแนนหรือให้คะแนนตัวเองน้อยเนื่องจากเด็กๆไม่ค่อยมีความอดทนค่ะ They manage uncertainty badly เด็กไม่ค่อยมีกำลังใจเมื่อมันมีสิ่งที่ไม่แน่นอนเกิดขึ้นในห้องเรียนหรือกับตัวเขาเองค่ะ But maybe 3 weeks later the teacher notices the same pupil sticking with something much longer than they normally do ดังนั้นถ้าครูรู้ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะบางครั้งครูอาจจะเห็นว่าเด็กคนเดิมที่เขาให้คะแนนตนเองต่ำแล้วมีบางกิจกรรมที่เขาทำได้ดีเขาพยายามจนสุดท้ายแล้วเขาทำสำเร็จค่ะ And at that moment they can say there you are you're being persistent you can do it ดังนั้นตรงนี้แหละค่ะที่ครูสามารถพุ่งประเด็นไปบอกเด็กได้ว่านี่ไงลูกนี่ไงไอการอดทนการยืนหยัดมุ่งมั่นที่ครูพูดถึงAnd the pupil goes, oh, that's what they're talking about. Yes, I can do it. ตรงนี้แหละค่ะที่จะทำให้เด็กเขาได้ตระหนักรู้ว่าอ๋อไอการยืนหยัดมุ่งมั่นน่ะที่เราหมายถึงมันคืออะไร But the teacher should also keep the spidergram that the pupil used, และครู made, that the pupil made. ครูก็ควรจะเก็บผลงานที่นักเรียนเขาประเมินตนเองไว้ด้วยนะคะในสไปโดแกรมของเขาอะค่ะ And bring it out 6 months later for another conversation with the same pupil. แล้วเดี๋ยว6 เดือนถัดจากนั้นค่อยเอามาคุยกับเด็กอีกรอบนึงค่ะ And pupils find that really interesting and go, oh, that is what I said 6 months ago. And you go, do you think you've changed? แล้วคุณครูก็ให้เด็กเขาดูค่ะว่าถัดจากนั้นตอนนั้นเขาให้คะแนนตัวเองไว้เท่าไหร่แล้วเด็กก็จะบอกอ๋อเมื่อก่อนให้คะแนนไว้เท่านี้แล้วครูก็จะถามว่าแล้วหนูคิดว่าหนูเปลี่ยนไปไหมลูก And change is a really important concept to bring into your relationship with your pupils. และการเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆที่ครูกับเด็กควรคุยถึงบ่อยๆค่ะพูดถึงบ่อยๆ Young people change. It's their fundamental condition. It's what happens every day to them. เนื่องจากว่าเด็กนะคะเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะมันเป็นพื้นฐานปกติของเด็ก But they don't have good ways of seeing their own changes. แต่ว่าเด็กๆเขาอาจจะไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของตนเองค่ะ And discovering they have the capacity for change, or discovering, yes, they have the capacity for change, is really, really important for them progressing as a learner. และถ้าเด็กเขาค้นพบนะคะว่าตัวเขาเองมีความสามารถหรือมีศักยภาพพอที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและอันนี้แหละค่ะที่จะทำให้เขากลายเป็นผู้เรียนที่ดีเพราะเขาอยากก้าวหน้าเขาอยากพัฒนา But also you as a teacher, we know from the work of Carol Dweck, has to be able to see the change in children and pupils. ตรงนี้นะคะเป็นสิ่งสำคัญที่ครูควรจะมองเห็นว่าเด็กเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างจากนักวิชาการชื่อ Carol Dweck ใช่ไหมคะ She has very convincing evidence that if you can't see the progress the pupil is making, the pupil will stop progressing. เพราะว่าCarol Dweck เขามีข้อพิสูจน์ทางงานวิจัยของเขาที่ค่อนข้างเชื่อถือได้เลยค่ะว่าถ้าเรามองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงในเด็กจะไม่มีพัฒนาการ
Now, as far as the actual form of the spidergram is concerned, the spidergram is a model we've borrowed to put our words around. จริงๆแล้วไอ้ตัวแผ่นผังใยแมงมุมนี้นะคะเป็นรูปแบบที่ทางคุณพ่อเขาขอหยิบยืมมาเพื่อเพิ่มหัวข้อในด้านความคิดสร้างสรรค์เข้าไปเอง I've used spidergrams for lots of different skills analysis. คุณพ่อเคยใช้ในการวิเคราะห์ทักษะอื่นๆด้วยค่ะ It's just a device in order to lay things out in a way which allow a certain amount of evaluation to take place. ดังนั้นนะคะครูก็สามารถนำไปใช้ภายใต้หัวข้ออื่นๆที่ครูต้องการให้เด็กประเมินตนเองก็ได้ค่ะเป็นเหมือนเครื่องมือเฉยๆค่ะ And for any teacher's use of this in the classroom, they might well want to have a 6-pointed or a 7-pointed one because there are some other skills that they also want to draw the pupil's attention to. ดังนั้นมุมของใยแมงมุมนะคะไม่จำเป็นต้องมีแค่6มุมอาจจะมีเพิ่มขึ้นเป็น7เป็น8ก็แล้วแต่ว่าทักษะใดที่ครูต้องการพัฒนาในตัวเด็กค่ะ It's time for me to go. ขอบคุณคุณพ่อมากค่ะไว้มาจอยกับเราอีกนะคะค่ะสนุกมากค่ะ